วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะวันนี้แอดรวบรวมซีรีส์แนวย้อนยุคน่าดูของนางเอกสาวสวยอย่างไปลู่มาให้ทุกคนได้รับชมกันซึ่งเธอคนนี้ก็เกิดเมื่อวันที่ 23 กันยายนในปี 1994 ปัจจุบันอายุ 30 ปีซึ่งเธอคนนี้นะคะก็เป็นนางแบบนักร้องและนักแสดงมากความสามารถโดยเฉพาะผลงานด้านการแสดงซึ่งโดดเด่นมากๆทำให้เธอสามารถคว้ารางวัลต่างๆมากมายซึ่งวันนี้แอดก็ได้รวบรวมซีรีส์แนวย้อนยุคน่าดูของเธอมาฝากทุกคนกันค่ะซึ่งแอดก็ขอมอบมงในตำแหน่งเจ้าแม่ซีรีส์แนวพีเรียดให้กับเธอคนนี้เลยโดยเฉพาะซีรีส์แนวเทพเสียนล่าปีศาจพิฆาตลัวหยุมหัวเก่งหรือจะเป็นแนวชิงไหวชิงพริบที่ต่อสู้แบบตาต่อตาฟันต่อฟันชนิดที่ว่าหลอกให้ผู้รักก่อนแล้วฆ่าทีหลังทั้งยังทำให้ผู้ทั้งรักทั้งเกลียดเก่งก็ต้องยกให้เธอเพราะไม่ว่าบทบาทจะหนักหน่วงจนตับพังแค่ไหนเธอก็เอาอยู่และสำหรับซีรีส์แนวย้อนยุคน่าดูของเธอในวันนี้จะมีเรื่องไหนกันบ้างก่อนจะไปติดตามรับชมแอดรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งหรือจะกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดก็ได้นะถ้าพร้อมแล้วจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างไปรับชมกันเลยมาเริ่มกันที่เรื่องแรกที่เพิ่งเปิดกล้องไปเมื่อเร็วๆนี้ซึ่งนั่นก็คือเรื่องชายาเคียงหไทยเรื่องนี้ไปลู่มาประกบคู่กับเฉิงเลยเป็นซีรีส์จีนแนวย้อนยุคที่เพิ่งเปิดกล้องไปเมื่อวันที่31 พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองซึ่งเรื่องนี้ก็ดัดแปลงบทจากนิยายจีนของเฟิ่งชิงบอกเล่าเรื่องราวความรักที่ถูกหักล้างของบุตรสาวตระกูลเย่นามว่าเย่หลีที่ถูกถอนมั่นจากอ่องรูปงามและได้มาแต่งงานกับอ่องพิการหน้าตาอัปลักษณ์นามว่าโมซิวเหยาซึ่งแสดงโดยเฉิงเลยซึ่งทำให้เกิดเป็นความขุ่นเคืองและกลายเป็นความแค้นในใจของเขาและเธอแต่ต่อมาทั้งคู่ก็ได้รู้ความจริงของเรื่องราวความแค้นทั้งหมดเมื่อความแค้นเปลี่ยนเป็นความเข้าใจมันก็ได้ทำให้เรื่องราวความรักของพวกเขาชัดเจนยิ่งขึ้นเรื่องนี้ไปลู่มาประกบคู่กับเฉิงเลยสำหรับใครที่ชอบเคมีของคู่นี้ก็ปักหมุดรอทาง VTV ได้เลยค่ะเรื่องต่อมาค่ะเป็นซีรีส์ใหม่ที่ใช้ชื่อเรื่องว่า Unveil Jet Wind เป็นซีรีส์ที่ถ่ายทำจบลงไปเรียบร้อยแล้วเรื่องนี้ไปลู่มารับบทเป็นหลี่เพ่ยอีหัวหน้าทหารองครักษ์ผู้เก่งกาจทั้งบุญและบูที่ได้รับมอบหมายให้สืบสวนคดีฆาตกรรมรวมกับเขาเซียวหวายจินซึ่งแสดงโดยหวังชิงเย่วข้าราชการหนุ่มรูปงามสำนักไทซื่อซึ่งเป็นคดีลับที่เกิดขึ้นภายในวังหลวงสมัยราชวงศ์ถังที่เกี่ยวพันกับชะตาชีวิตของสตรีมากมายในวังรวมถึงเรื่องราวการสังหารหมู่ของตระกูลลีเมื่อ10 ปีก่อนสำหรับใครที่ชอบซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวนในวังหลวงก็ปักหมุดรอเลยเรื่องนี้ไปลู่มาในลุคทหารองครักษ์ผู้เก่งกาจที่หล่อเท่บาดใจมาประกบคู่กับหวังชิงเย่ในบทบาทพระเอกสักทีหลังจากที่ทั้งคู่ได้เจอกันในบทบาทอื่นมาแล้วหลายเรื่องสำหรับใครที่ชอบเคมีของคู่นี้ก็ปักหมุดรอฟินได้ทางแอปพลิเคชันโยคูนะคะมาต่อกันที่เรื่องต่อมาค่ะเคราะห์สวรรค์ทันรักเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด32 ตอนสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI และอีกหนึ่งชื่อคือสโลกรักใต้เงาแค้นซึ่งสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน True ID นะคะเรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ออนแอร์ล่าสุดของเธอเล่าเรื่องราวของความรักและความแค้นของฮาวารุเย่ซือเหลียงเซียนจุนและไปจิวซือตาเฉิงเซียนจุนที่ทั้งคู่เกิดจากการหลอมลมปราณของเทพหงเหมิงให้เป็นคู่บำเพ็ญร่วมกันคนหนึ่งไฟอีกคนหนึ่งน้ำยากที่จะแบ่งแพ้ชนะเพื่อรักษาสรรพสิ่งใน3 พิภพจนทั้งคู่ตกหลุมรักกันและกันจึงได้ไปผ่านด่านเคราะห์อย่างโลกมนุษย์และตกลงแต่งงานใช้ชีวิตคู่ไม่แยกจากแต่แล้วเรื่องราวเลวร้ายกับเกิดขึ้นเมื่อวันหนึ่งเธอกับเลือกที่จะทำให้ชีพจรของเขาแตกสลายและผนึกรั้งไว้ทำให้พลังสูญสิ้นนั่นก็เพราะเหตุการณ์บางอย่างในอดีตที่ทำให้ทั้งคู่เข้าใจผิดในการกระทำของกันและกันจนมันได้เปลี่ยนจากความรักเป็นความแค้นที่ไม่ว่าจะกี่ภพกี่ชาติก็จะรอวันทวงคืนตามไปลุ้นกันนะคะว่าเพราะอะไรกันแน่เธอถึงต้องการที่จะฆ่าเขาไปจิวซื่อชายผู้ที่รักเธอหมดหัวใจที่อยากจะแต่งงานและใช้ชีวิตเคียงข้างกับเธอไปทุกชาติอย่างเขาเรื่องนี้ไปลู่มาประกบคู่กับเจิงซุนซีผู้ภรรยาสามีที่มาพร้อมกับความสัมพันธ์แบบหยุมหัวเรื่องต่อมาค่ะตำนานรักสวรรค์จันทราเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด40 ตอนสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI นะคะ
เล่าเรื่องราวของไปซั่วบุตรสาวเจ้าเมืองที่ตอนเด็กได้รับการช่วยเหลือจากผู้มีพระคุณท่านหนึ่งซึ่งนางก็คิดมาโดยตลอดว่าเขาเป็นเซียนจึงทำให้คลั่งไคล้ในการฝึกเซียนตั้งแต่นั้นมาโดยนางเชื่อมาตลอดว่าหากบำเพ็ญเพียรการเป็นเซียนก็จะทำให้มีชีวิตที่ยืนยาวและสามารถตอบแทนผู้มีพระคุณท่านนั้นได้จึงตามหาคนที่จะสามารถแนะนำให้เข้าสำนักเซียนมาตลอดจนกระทั่งมาเจอกับเขาฟานเยลราชาปีศาจแห่งแดนอนันตการที่ปิดบังตัวตนมาอย่างพิภพมนุษย์เพื่อรวบรวมอาวรณ์ทั้ง5รักษาอาการบาดเจ็บของตัวเองแต่ทว่ามันกลับเข้าไปอยู่ในร่างของนางเอกและเขาก็ไม่สามารถนำมันออกมาได้จึงต้องพานางเอกกลับไปที่สำนักเพื่อทำข้อตกลงในการรวบรวมอาวรณ์ทั้ง5และมันก็ได้เริ่มนำพาพวกเขาให้ค่อยๆไปพบกับเรื่องราวเมื่อ 60,000 ปีก่อนเรื่องนี้ไปลูกของเรามาพร้อมกับภาระหน้าที่อันหนักหน่วงอีกแล้วต้องต่อกรกับราชาปีศาจสุดหล่อที่บีบคอเก่งไม่พอยังต้องต่อกรกับปีศาจมากมายในการที่จะรวบรวมได้ในแต่ละอาวรณ์ตามไปลุ้นกันนะคะว่าภาระหน้าที่อันใหญ่หลวงครั้งนี้เธอจะทำสำเร็จได้อย่างไรเรื่องต่อมาค่ะเลรักวังคุณหนิงเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด38ตอนสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI นะคะเรื่องนี้ไปลู่มาประกบคู่กับพระเอกหนุ่มหล่ออย่างจางหลิงเฮ่อเล่าเรื่องราวของเจียงเซี่ยหนิงที่พอต้องการให้ตัวเองได้ก้าวไปยังตำหนักหนิงอันที่สูงส่งและเพื่อให้ได้ในสิ่งที่เธอต้องการเธอไม่สนว่าต้องแลกมากับอะไรหรือต้องหลอกใช้ผู้คนไปมากมายเท่าไหร่เพื่อนำพาตัวเองให้ได้ก้าวขึ้นไปเป็นฮองเฮาเพราะคิดว่ามันจะทำให้เธอมีความสุขที่สุดแต่ทว่าต่อมากลับเกิดกบฏขึ้นโดยเขาเซียวเวยที่ได้สังหารฮ่องเต้และบีบให้เธอต้องถูกฝังไปพร้อมกับจักรพรรดิซึ่งเป็นจุดจบที่โหดร้ายและน่าเศร้าแต่เธอกลับได้มีโอกาสย้อนอดีตกลับไปได้ทำให้ครั้งนี้เธอต้องการที่จะใช้ชีวิตที่สงบสุขและอยู่ให้ห่างจากอำนาจในราชสำนักรวมถึงเขาเซียวเวยตามไปลุ้นกันนะคะว่าการกลับมาครั้งนี้จุดจบของเขาและเธอจะเป็นอย่างไรเรื่องต่อมาค่ะจันทราอัสดงเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด40ตอนสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน Youku True ID และ Netflix นะคะเรื่องนี้ไปลู่มาประกบคู่กับหลัวหวินซี่เล่าเรื่องราวของฐานไถจิ้นราชามารผู้ที่มีพลังมหาศาลที่ได้บุกเข้าไปยังแดนสวรรค์เพื่อชิงคันช่องส่องอดีตซึ่งทั่วทั้งแดนสวรรค์ไม่มีใครต้านทานเขาได้ทำให้ลีสู้ที่ดาวหัวหน้าพรรคเฮิงยางผู้รักษาคันช่องส่องอดีตได้ต่อสู้กับเขาและยังเป็นคนแรกที่ทำร้ายเขาได้ทำให้เขาคิดจะฆ่าเธอแต่ทว่าเลือดของเธอกับเปิดคันช่องส่องอดีตทำให้ได้เห็นอดีตที่แสนโหดร้ายของเขาก่อนที่จะกลายเป็นราชามารเธอจึงย้อนเวลากลับไปเมื่อ500 ปีก่อนตอนที่เขายังเป็นเพียงคนธรรมดาเพื่อทำลายกระดูกมารของเขาและหยุดยั้งหายนะที่จะเกิดขึ้นในวันนี้แต่เมื่อเธอได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขากับรู้สึกดีกับเขามากขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นความรักระหว่างหน้าที่ปกป้องสรรพชีวิตและหัวใจเธอจะเลือกสิ่งไหนก็ตามไปลุ้นกันเรื่องนี้ไปลูกก็ไม่ทำให้คนดูผิดหวังไม่ว่าจะเป็นสกิลการเอาชนะใจจอมมารให้ข้างรักรวมถึงโหมดโหดบีบหัวใจนั่นก็คือเป้าหมายกำจัดกระดูกมารบอกเลยว่าเรื่องเนี้ยสุดทุกอารมณ์เรื่องต่อมาค่ะทุกชาติภพกระดูกงดงามภาคอดีตสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI และ VTV นะคะเรื่องนี้ไปลู่มาประกบคู่กับเหรินเจี้ยหรุนเล่าเรื่องราวของโจเซิงเฉินหรือท่านอ่องน้อยแห่งนานเฉินแม่ทัพใหญ่ผู้คุมกองทัพขัตติยะผู้พักดีที่เก่งกาจด้านการสู้รบแต่เพื่อล้างข่าวลือเรื่องการชิงบัลลังก์เขาจึงสาบานว่าชาตินี้จะไม่แต่งงานมีภรรยาและทายาทเด็ดขาดและจะอยู่รักษาชายแดนไปชั่วชีวิตต่อมาเขาได้รับชุนซืออีที่มีสัญญามั่นหมายกับรัชทายาทที่เพราะเหตุการณ์บางอย่างทำให้นางพูดไม่ได้เข้าเป็นศิษย์เพื่อลดความบาดหมางและสานสัมพันธไมตรีอันดีระหว่างจวนอ๋องและตระกูลชุยรวมไปถึงราชวงศ์วันเวลาผ่านไปเธอเริ่มตกหลุมรักเขาโดยไม่รู้ตัวเมื่อเขาที่ต้องสละตัวเองเพื่อปกป้องบ้านเมืองและเธอผู้ที่ต้องทำตามสัญญามั่นหมายเพื่อครอบครัวเรื่องราวความสัมพันธ์ครั้งนี้จะจบลงอย่างไรก็ต้องตามไปลุ้นกันเรื่องนี้ไปลู่มาในลุคคุณหนูผู้สูญเสียครอบครัวตั้งแต่เด็กทำให้เธอพูดไม่ได้ที่ต้องถ่ายทอดการกระทำสีหน้าและท่าทางในการใช้ชีวิตซึ่งเธอก็ถ่ายทอดออกมาได้แบบตีบทแตกกระจุยมาต่อกันที่เรื่องสุดท้ายค่ะคีตาแห่งวสันต์ซึ่งสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน True ID นะคะเรื่องนี้ไปลู่มาประกบ
คู่กับหวังอี้เจอบอกเล่าเรื่องราวความรักของหลินเช่าชุนที่ครอบครัวถูกใส่ร้ายจนต้องรับโทษและเป็นเหตุทำให้ครอบครัวของเธอไม่เหลืออะไรจึงไปขอเรียนรู้การแสดงอยู่ที่โรงละครและได้พบกับเขาซุนวี่โหลคุณชายจากตระกูลผู้ดีมีฐานะและได้ก่อตัวเป็นความรักแต่ทว่ากับเจออุปสรรคมากมายจากครอบครัวฝ่ายชายที่รับไม่ได้เพราะเธอมาจากตระกูลต้องโทษแต่เธอก็พยายามพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนได้เห็นโดยที่มีเขาคอยอยู่เคียงข้างเพียงแค่เวลาไม่นานเธอก็สามารถมีโรงละครเป็นของตัวเองและขยับขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้มีฐานะร่ำรวยอันดับต้นๆของเมืองได้เรื่องนี้ไปลูกของเรามาในบทสตรีสู้ชีวิตที่ครอบครัวต้องโทษซึ่งเธอต้องใช้ความสามารถที่มีฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อพิสูจน์ตัวเองและกลับมามีชีวิตที่ดีอีกครั้งเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับซีรีส์แนวย้อนยุคน่าดูของไปลู่ที่แอดรวบรวมมาฝากกันในวันนี้มีใครดูเรื่องไหนแล้วชอบอย่าลืมมาเม้นต์มาแชร์บอกกันบ้างนะคะหรือมีเรื่องไหนอยากแนะนำก็มาเม้นต์ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยไว้ด้วยนะและถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งหรือจะกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดก็ได้เช่นกันแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย